สวัสดีครับผมน้ำเอกพาร์ทเนอร์ด้าน Sustainability ของ Baker McKenzie Bangkok ครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Legal Tidbit ซึ่งเราก็ยังอยู่กันในประเด็น E ของ Environment ของ ESG อยู่นะครับเพราะจริงๆเรื่องสิ่งแวดล้อมพวกนี้มันมีประเด็นน่าสนใจค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีเรื่องเทคนิคค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพวกคำศัพท์ต่างๆที่บางท่านอาจจะเคยได้ยินคนเขาใช้กันแต่ก็ไม่แน่ใจว่าศัพท์พวกนั้นหมายถึงอะไรแล้วก็มีความสำคัญเกี่ยวกับเรายังไงนะครับ หรือบางทีฟังมาเขาอธิบายแล้วแต่ว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องเทคนิคค่อนข้างเยอะฟังมาแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเต็มที่อยู่นะครับวันนี้เราก็เลยอยากจะมาอธิบายท่านผู้ฟังถึงพวกคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเด็นสิ่งแวดล้อม climate change แบบง่ายๆให้เข้าใจและเห็นภาพกันง่ายๆนะครับครับคราวนี้เราก็มีพาร์ทเนอร์ทางด้าน sustainability นอกจากผมด้วยนะครับก็คือคุณบุรินทร์และคุณออนซิรินะครับและนอกจากนี้ผมก็ขอแนะนำผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะประเด็นเรื่อง climate change ของเรา นะครับคุณธีระนันทาหรือพี่อั๋นนั่นเองครับยังไงก็ขอรบกวนให้ทางพี่อั๋นช่วยแนะนำตัวเองให้กับท่านผู้ฟังหน่อยนะครับสวัสดีค่ะพี่อ่านนะคะก็มีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านคาร์บอนฟุตพริ้นท์หรือว่าพวกก๊าซเรือนกระจกพวกนี้มาประมาณเกือบ20 ปีนะคะก็ได้เข้าไปทำงานในโครงการของภาครัฐหลายๆโครงการนะคะอีกทั้งงานพวกคอนซัลท์ทางด้านบริษัทเอกชนอีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะครับขอบคุณครับกันนะครับผมขอเริ่มจากคำว่า greenhouse gas ก่อนเลยนะครับ greenhouse gas ภาษาไทยก็คือก๊าซเรือนกระจกมันก็คือก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศโลกนั่นแหละครับซึ่งมันก็มีอยู่ด้วยกัน7ชนิดด้วยกันนะครับก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 มีเทนไฮโดรฟลูอโรคาร์บอนเฟอร์ฟลูอโรคาร์บอนซัลเฟอร์เฮกซาคลอไรด์และไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์นะครับซึ่งก๊าซหลักๆที่คนให้ความสำคัญกันมากก็คือ CO2 คาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองครับงั้นผมขอถามพี่อ่านเลยนะครับว่าคาร์บอนฟุตปรินท์ที่เราได้ยินคนเขาพูดกันบ่อยๆเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับค่ะก็คือเป็นการเริ่มต้นการสำรวจองค์กรก่อนนะคะโดยคาร์บอนฟุตพริ้นท์เนี่ยเป็นการประเมินปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้ง7ชนิดซึ่งก๊าซเหล่านี้ทำให้เกิดผลกระทบด้าน climate change หรือว่าภาวะโลกร้อนหรือว่าภาวะโลกรวนที่เป็นศัพท์ใหม่ในปัจจุบันนะคะโดยก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนก็คือมาจากการใช้พลังงานอย่างเช่นจากการผลิตไฟฟ้าการขนส่งในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างพวกการใช้เครื่องจักรหรือว่าในกระบวนการผลิตแล้วก็แม้กระทั่งการเกษตรของเรานะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยคาร์บอนฟุตพริ้นท์จะแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆเลยก็คือคาร์บอนฟุตพริ้นท์จากผลิตภัณฑ์และบริการอันที่2ก็คือคาร์บอนฟุตพริ้นท์องค์กรแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือคาร์บอนฟุตพริ้นท์สำหรับบุคคลค่ะขอบคุณมากเลยครับพี่อ่านทีนี้เนี่ยคำต่อมาที่ผมได้ยินเนี่ยก็คือ net zero emissions ยังไงพี่อ่านช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันหมายความว่าถึงอะไรครับค่ะเมื่อเราทราบแล้วว่าองค์กรเราเนี่ยมีการปล่อยเท่าไหร่แล้วเราจะสามารถลดได้ยังไงบ้างตัว net zero emission หรือว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในที่นี้พูดง่ายๆคือการที่บริษัทเราสามารถทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้ง7ชนิดนะคะเป็นศูนย์โดยที่ไม่ว่าจะด้วยการที่เราไม่ปล่อยเลยตั้งแต่เริ่มแรกอย่างเช่นไม่ปล่อยเริ่มแรกเลยได้ยังไงบ้างอย่างเช่นบริษัทเราเนี่ยมีการออกแบบกระบวนการผลิตมีการเลือกใช้เครื่องจักรมีการใช้พลังงานทดแทนอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ในการดำเนินกิจกรรมทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดก๊าซเรือนกระจกหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือการที่เรามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาแต่ว่าองค์กรเราเนี่ยมีการทำกิจกรรมหรือว่ามีการทำโครงการที่เป็นการดูดซับอย่างเช่นอะไรบ้างก็คือการปลูกป่าและมีการใช้เทคโนโลยีในการดักจับหรือว่ากักเก็บพวกคาร์บอนแคปเจอร์สโตเรจและพวกนี้ค่ะที่ถูกปล่อยออกมาทั้งหมดซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นไม่อนุญาตให้มีการซื้อขายมาชดเชยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือท้ายที่สุดแล้วองค์กรของเราเนี่ยก็จะไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเลยนะคะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นสมมติองค์กรของเราเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมา100ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าแต่ว่าเราเนี่ยมีเทคโนโลยีดักจับได้100ตันที่ปล่อยออกมาทั้งหมดก็เราก็เรียกได้ว่าองค์กรของเราเนี่ยบรรลุกันเป็น zero emission แล้วค่ะอ๋อขอบคุณครับแล้วทีนี้เนี่ยเวลาเราหรือท่านผู้ฟังได้ยินคำว่า net zero emission เนี่ยก็จะได้ยินคำว่า carbon neutrality ตามมาด้วยนะครับซึ่งหลายท่านเองอาจจะไม่แน่ใจว่ามันหมายความว่าอะไรแล้วก็มันเป็นอันเดียวกันกับ net zero emission หรือเปล่านะครับผมต้องขอให้ทางพี่บุรินทร์ช่วยอธิบายหน่อยนะครับครับในเรื่อง carbon neutrality เนี่ยมันก็จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องอีกคำหนึ่งก็คือ carbon offset ก็จะขอพูดถึงทั้งสองคำไปพร้อมกันเลยนะฮะที่เมื่อกี้พี่อ่านพูดถึง net zero emission นะฮะซึ่งหมายถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุดที่เป็นศูนย์เนี่ย
บางทีการที่บริษัทเราจะสามารถทำการดักจับคาร์บอนที่เราปล่อยออกมาให้หมด 100% เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะฮะแล้วก็อาจจะใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากในการดำเนินการด้วยนี่เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์เรื่องคาร์บอนนิวทรัลิตี้นะซึ่งหมายถึงการที่โครงการเนี่ยมีปริมาณการปล่อยคาร์บอนเท่ากับปริมาณคาร์บอนที่มีการชดเชยหรือ offset นะก็คือมีการปล่อยคาร์บอนออกมาบ้างแหละแต่มีสิ่งอื่นมาชดเชยเช่นโครงการของเราเนี่ยปล่อย CO2 ออกมา100 ตันนะแล้วเรามีระบบดักจับนะฮะ CO2 เนี่ยดักจับไปได้แค่70 ตันยังมี CO2 อีก30 ตันเนี่ยที่สุดท้ายเราปล่อยออกมาเนี่ยเราก็ต้องมามองจากภาพรวมของโลกหรือของประเทศทั้งหมดนะว่าถึงแม้โครงการของเราเนี่ยจะปล่อย CO2 ออกมา30 ตันเนี่ยแต่เราสามารถให้ทำให้โครงการอื่นๆเนี่ยของคนอื่นเขาลด CO2 จากกิจกรรมของเขาได้เนี่ย30 ตันผลสุดท้ายในภาพรวมตัว CO2 30 ตันที่เราปล่อยออกมาเนี่ยก็ยังถูกลดไปโดยกิจกรรมของคนอื่นที่เขาลดได้30 ตันอยู่ดีนะครับดังนั้นในท้ายที่สุดแล้วโครงการของเราเนี่ยถือว่าปล่อย CO2 มาเป็นศูนย์นะนี่แหละที่เขาเรียกว่าโครงการที่เป็นคาร์บอนนิวทรัลนะครับทีนี้มันก็จะมีประเด็นต่อมาว่าโครงการของเราเนี่ยจะไปลด CO2 30 ตันที่เราปล่อยออกมาได้ยังไงนะฮะอันนี้คอนเซปต์เรื่องคาร์บอนออฟเซ็ตเนี่ยจะมาเกี่ยวข้องตรงนี้แหละฮะก็คือเราสามารถลด CO2 30 ตันนั้นเนี่ยได้ด้วยการทำกิจกรรมชดเชยคาร์บอนนะโดยการซื้อคาร์บอนเครดิตในปริมาณเท่ากันมาชดเชยในกรณีเมื่อสักครู่นะครับเราสามารถซื้อคาร์บอนเครดิตในปริมาณ30 ตันมาจากโครงการของคนอื่นนะฮะมา offset CO2 30 ตันในโครงการของเรานี่โครงการของเราก็จะถือเป็นคาร์บอนนิวทรัลโดยการทำคาร์บอนออฟเซ็ตครับขอบคุณมากเลยครับทีนี้ผมก็ขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับว่า Net Zero Emission กับ Carbon Neutrality เนี่ยจริงๆมันต่างกันก็ที่2จุดนั่นแหละครับจุดแรกก็คือ Net Zero Emission เนี่ยจะนับรวมก๊าซเรือนกระจกทั้งหมด7ชนิดนะครับแต่ว่า Carbon Neutrality เนี่ยจะนับแค่การปล่อยก๊าซ CO2 เท่านั้นนะครับอย่างที่2เนี่ย Net Zero Emission เนี่ยจะไม่มีการอนุญาตให้มีการซื้อคาร์บอนเครดิตมา offset นะครับโครงการเนี่ยจะต้องชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมการดำเนินงานของตัวเองด้วยการทำโครงการหรือกิจกรรมที่ดักจับและกักเก็บแก๊สด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับแต่ Carbon Neutrality เนี่ยจะอนุญาตให้มีการซื้อคาร์บอนเครดิตมา offset ได้นะครับทีนี้เนี่ยในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับโดยเฉพาะตอนประชุม COP26 ที่สกอตแลนด์เนี่ยอ่านข่าวดูก็เห็นมีคนพูดกันเรื่อง Double Counting กันมากเลยนะครับต้องขอให้พี่ออนซิริเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่าอะไรคือ Double Counting ครับขอบคุณมากนะคะน้ำเอกที่จริงนอกจาก double counting นะคะยังมีอีกหลายคำที่ใช้กันเช่น double using และ double claiming ซึ่งถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะวันนี้เรามาเข้าใจหลักการโดยรวมของ double counting กันก่อน double counting นะคะแปลตรงๆก็คือการนับซ้ำค่ะทีนี้เราอาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าเป็นการนับอะไรซ้ำตรงนี้ก็ต้องขอย้อนกลับไปที่ความตกลงปารีสนิดนึงนะคะซึ่งความตกลงปารีสเนี่ยเป็นความตกลงเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยมีวัตถุประสงค์ให้มีการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะกลับมาที่ว่าการนับของเราเนี่ยค่ะเป็นการนับอะไรซ้ำซึ่งก็คือการนับการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะเรามาดูตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพกันนะคะเช่นว่าบริษัท A มีความตั้งใจที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่100 ตันแต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถลดไปได้ถึง150 ตันนะคะในขณะเดียวกันบริษัท B ซึ่งตั้งใจจะลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่100 ตันเหมือนกันแต่ว่าลดไปได้เพียงแค่80 ตันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัท A ก็เลยเอาส่วนเกินที่ตัวเองลดได้ถึง50 ตันค่ะมาขายให้กับบริษัท B 10 ตันเพื่อทำให้บริษัท B เนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเวลาที่บริษัท A รายงานปริมาณการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของตัวเองไม่ได้ทำการหักปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่กับขายให้กับบริษัท B ไปแล้วนะคะคือจริงๆเวลาเราขายของให้คนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องมีการหักในส่วนที่ขายออกไปแล้วก่อนใช่ไหมคะทีนี้พอ A ไม่ได้หักก็เลยทำให้มีการนับซ้ำเกิดขึ้นนะคะมาถึงตรงนี้นะคะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วมันเป็นปัญหาได้ยังไงเราต้องกลับไปดูที่วัตถุประสงค์ของความตกลงปารีสค่ะซึ่งประเทศสมาชิกทั้งหลายเนี่ยต้องการร่วมมือกันเพื่อให้เห็นว่าโดยภาพรวมทั่วโลกมีการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีการกำหนดเป้าหมายว่าประเทศของตนเนี่ยจะลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้เท่าไหร่ทั้งนั้นกรณีที่มีการนับซ้ำเกิดขึ้นนะคะก็จะทำให้รายงานข้อมูลผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงนะคะเช่นในกรณีเมื่อกี้ A กับ B เนี่ยจะลดไปได้ประมาณ230 ตันใช่ไหมคะแต่ว่าพ
ราะมีการนับซ้ำเกิดขึ้น A ไม่ได้หักส่วนที่ถ่ายให้ B ไปแล้วทำให้ A ก็ยังรายงานผลการปล่อยปริมาณก๊าซเรือนกระจกของตัวเองอยู่ที่150 ตันนะคะทั้งที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะต้องรายงานแค่130 ตันค่ะในขณะที่ B เนี่ยก็บวกเครดิตปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ตัวเองซื้อมาจาก A นะคะก็คือ100 ตันกลายเป็นว่าถ้าคำนวณ A บวก B รวมกันกลายเป็น250 ตันค่ะทั้งที่จริงปริมาณที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้จริงคือ230 ตันนะคะก็จะเห็นว่ามีส่วนเกินอยู่ที่20 ตันนะคะที่ไม่ได้มีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเกิดขึ้นจริงซึ่งในประเด็นนี้นะคะจะเป็นประเด็นที่สำคัญและประเทศสมาชิกได้ให้ความสนใจที่จะป้องกันปัญหาการนับซ้ำนี้ค่ะโดยมีการตกลงเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมใน COP26 ครั้งที่ผ่านมาหรือที่เราอาจจะเคยได้ยินกันเกี่ยวกับมาตรา 6 หรือ Article 6 นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากมายซึ่งเดี๋ยวเราจะได้นำมาคุยกันในครั้งต่อไปนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณครับทีนี้ก็เข้าใจเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับว่าศัพท์แต่ละอันที่ใช้กันอยู่เนี่ยมันมีความหมายเบื้องต้นยังไงนะครับยังไงวันนี้ผมว่าก็สมควรแก่เวลาแล้วเราทั้ง4คนก็ขอบคุณท่านผู้ฟังมากนะครับและเราจะกลับมาพูดคุยกันในเรื่อง ESG ใหม่ๆที่น่าสนใจให้ท่านผู้ฟังต่อไปในคราวหน้าครับสวัสดีครับ